ยักษ์ใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังเมนูเครื่องดื่มยอดฮิตในโถกดและมุมออคาเฟ่ของร้านสะดวกซื้อ7-Eleven ทั่วประเทศ ที่เพิ่งรายงานงบการเงินไตรมาส 2 ด้วยกำไรสุทธิพุ่งทำ all time new high ทะลุ104 ล้านบาท โตขึ้นกว่า32%อะไรคือความแข็งแกร่งของโมเดลธุรกิจ B2B ที่โตไปกับพันธมิตร และแผนการยกระดับย้ายเข้าเทรดในตลอดหลักซับเซตเป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือเวลาเราเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ยเรามักจะเห็นแบรนด์ต่างๆ วางแข่งกันอยู่บนเชลฟ์ใช่ไหมครับ แต่บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน หรือที่เราเรียกกันว่า TAC เนี่ยเขาใช้วิธีที่ซับซ้อนและลึกซึ้งกว่านั้นมากครับซับซ้อนยังไงคะ คือไม่ได้แค่เอาของไปวางขายเหรอล่ะคะ ไม่ใช่แค่เอาของไปวางขายแบบซื้อมาขายไปแน่นอนครับ คือพวกเขาเนี่ยฝังตัวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานในร้านเลย เรียกได้ว่าเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์หรือ Key Strategic Partner ที่พัฒนาระบบหลังบ้านร่วมกันมายาวนานกว่า 20 ปีแล้วครับโอ้20 ปีเลยนะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบแบบเห็นภาพชัดๆ ตอนแรกแอบคิดว่า TAAC เป็นเหมือนแบบเครื่องยนต์ล่องหนที่ซ่อนอยู่ใต้กระโปรงรถสปอร์ตอย่าง 7-Eleven ที่คอยปั๊มยอดขายอยู่เงียบๆ แต่พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยมันดูคล้ายกับสิ่งมีชีวิตที่พึ่งพาอาศัยกันมากกว่านะคะ เติบโตไปพร้อมกับระบบนิเวศของร้านสะดวกซื้อเลยใช่ครับเป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นชัดมากแล้วคำถามที่น่าสนใจตามมาก็คือการพึ่งพาอาศัยกันแบบนี้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพแค่ไหนในโลกของธุรกิจจริงๆและทำไมจู่ๆถึงสามารถสร้างผลกำไรทะลุเพดานจนทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ได้ในไตรมาสล่าสุดครับนั่นสิคะทีนี้จากภาพเครื่องยนต์ล่องหนเราลองมากางสเปคเครื่องยนต์ดูตัวเลขแรงม้าทางการเงินเชิงประจักษ์กันหน่อยดีกว่าอยากรู้แล้วค่ะว่าไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเครื่องยนต์ตัวนี้ทำงานหนักแค่ไหนคะถ้าเรากางตัวเลขดูนะครับจะเห็นกลไกการทำงานที่ส่งพลังมากคือในไตรมาส 2 ล่าสุดรายได้จากการขายรวมเนี่ยแตะระดับที่682.80 ล้านบาทเลยนะครับหูเกือบ700ล้านใช่ครับซึ่งตัวเลขนี้ขยายตัวบวก 18.2% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าและบวก 6.9% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าปัจจัยเร่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือสภาพอากาศที่ร้อนจัดนั่นแหละครับมันเป็นตัวกระตุ้นพฤติกรรมผู้บริโภคชั้นดีเลยให้เดินเข้าไปหาเครื่องดื่มเย็นๆในร้านอากาศร้อนกับธุรกิจเครื่องดื่มเนี่ยเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการที่รายได้โตมันไม่ได้แปลว่ากำไรจะต้องโตตามเสมอไปถูกไหมคะที่นักลงทุนน่าจะจับตาดูคือบรรทัดสุดท้ายต่างหากซึ่งกำไรสุทธิเนี่ยพุ่งไปถึง 104.30 ล้านบาทเติบโตกระโดดบวกไปถึง 31.94% คิดเป็นกำไรต่อหุ้นที่ 0.17 บาทถูกต้องครับบรรทัดสุดท้ายสวยงามมากจริงๆแต่ขอตั้งข้อสังเกตและขอท้าทายตรงนี้เลยนะคะคือในยุคที่ใครๆก็บ่นเรื่องต้นทุนวัตถุดิบและบรรจุภัณฑ์ที่ผันผวนราคาเมล็ดกาแฟในตลาดโลกก็สวิงขึ้นลงรุนแรงมากทำไม TACC ถึงยังรักษากำไรไว้ได้มหาศาลขนาดนี้คะพวกเขาทำเวทมนต์อะไรกับบัญชีหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้มีเวทมนต์อะไรเลยครับแต่มันคือศาสตร์ของการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain management แบบมืออาชีพล้วนๆครับอาศัยข้อได้เปรียบจากขนาดธุรกิจใช่ไหมคะแม่นยำครับกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกำไรนิวไฮครั้งนี้หลักๆเลยคือการที่เขาทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือพูดง่ายๆว่าเป็นการล็อกราคาต้นทุนหลักอย่างกาแฟไปจนถึงสิ้นปีเรียบร้อยแล้วครับทำให้ไม่โดนผลกระทบจากราคาตลาดโลกที่สวิงไปมาเดี๋ยวนะคะอธิบายกลไกการล็อกราคาตรงนี้ให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงทำได้ในขณะที่คู่แข่งรายอื่นอาจจะทำไม่ได้คือกลไกนี้มันทำได้เพราะบริษัทเขามีปริมาณความต้องการซื้อหรือโวลุ่มที่มหาศาลมากๆครับและที่สำคัญคือคาดการยอดได้แม่นยำจากจำนวนสาขาของ 7-Eleven ที่มีอยู่ทั่วประเทศพอมีวอลลุ่มที่แน่นอนก็เลยมีอำนาจต่อรองใช่เลยครับเมื่อมีวอลลุ่มแน่นอนในมือเขาเลยสามารถเดินไปเจรจากับแหล่งผลิตเพื่อทำสัญญาฟิกซ์ราคาไว้ล่วงหน้าได้เลยนั่นแปลว่าในขณะที่คู่แข่งในตลาดต้องมานั่งปวดหัวปรับราคาขึ้นลงตามตลาดโลกแบบวันต่อวันเนี่ย TACC มีต้นทุนเชื้อเพลิงที่นิ่งสนิทมากครับ
แถมเขายังมีการยุติธุรกิจบางส่วนที่ไม่ทำกำไรออกไป เพื่อลดภาระต้นทุนแฝงด้วย อ๋อ เป็นการรีดไขมันส่วนเกินออกไป ผลลัพธ์ก็เลยไปสะท้อนที่ตัวเลขอัตรากำไรเต็มๆเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ด้วยกลยุทธ์นี้อัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ของบริษัทก็เลยยืนระยะแข็งแกร่งได้ในระดับ31.9 ถึง 32.1 เลยครับ แม้จะเจอแรงกดดันเรื่องต้นทุนบรรจุภัณฑ์อยู่บ้างเล็กน้อยก็ตาม โห ถือว่ารักษามาตรฐานได้ดีมากนะคะ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ อัตรากำไรสุทธิหรือ NPM ครับ ขยายตัวขึ้นไปแตะระดับ15.3 อย่างสวยงามเลย คือต้องเข้าใจภาพรวมของอุตสาหกรรมเครื่องดื่มก่อนนะครับว่า การทำกำไรสุทธิให้ได้ทะลุ 15% เนี่ยถือว่าโหดมาก ทำไมถึงยากขนาดนั้นคะ ธุรกิจอื่นก็ดูทำได้กันนะ เพราะปกติธุรกิจสายนี้จะเป็นแบบ high volume low margin ครับ คือเน้นขายปริมาณเยอะมากๆ แต่กำไรต่อแก้วเนี่ยบางเฉียบ การที่เขาสามารถดัน NPM มาถึงระดับนี้ได้ แปลว่าระบบหลังบ้านต้องนิ่งและมีประสิทธิภาพสูงมากจริงๆครับ แบบนี้นี่เอง แล้วพอเราถอยมาดูภาพรวมผลงานสะสมครึ่งปีแรกบ้าง รายได้รวมกวาดไปถึง 1,321 ล้านบาท แล้วก็มีกำไรสุทธิสะสมรวม 203.98 ล้านบาท โตขึ้นบวก 34.02% เลย ซึ่งทางทีมงานลงไปเทียบดูแล้ว ตัวเลขเนี้ยคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า55%ของประมาณการกำไรทั้งปีที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ไปแล้วนะคะเนี่ย เป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งมากครับ นั่นแปลว่าในครึ่งปีหลัง แม้ต้องจะเจอกับช่วงฤดูฝนที่ตามปกติจะเป็นช่วง low season ของธุรกิจเครื่องดื่ม แต่ด้วยฐานกำไรที่สร้างตุนไว้ในครึ่งปีแรกที่แข็งแรงขนาดนี้ มันก็พอที่จะทำให้ภาพรวมทั้งปี สามารถเติบโตได้อย่างมีเสถียรภาพเลยครับ ทีนี้เราเห็นตัวเลขกำไรระดับ New High กันไปแล้วนะคะ ซึ่งตัวเลขสวยๆ แบบนี้มันไม่ได้หล่นมาจากฟ้านะคะ แต่มันมาจากผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ และกลยุทธ์การขายที่เฉียบขาด มาดูกันดีกว่าค่ะว่าจริงๆ แล้วเครื่องยนต์ธุรกิจของเขาเนี่ยเขาขายอะไรบ้างคะ ถ้าเจาะไปที่เครื่องยนต์หลักในกลุ่ม B2B ที่ทำกับร้าน 7-Eleven นะครับ ตัวเอกของเขาเลยก็คือเครื่องดื่มในโถกดหรือ Jet Spray และก็พวกผงเครื่องดื่มปรุงสำเร็จที่ส่งให้มุมออคาเฟ่โดยเฉพาะเครื่องดื่มกลุ่ม Non Coffee หรือกลุ่มที่ไม่ใช่กาแฟนั่นแหละครับ ยอดขายเติบโตล้อไปกับการขยายสาขาของร้านเลย แอบเห็นว่ามีการออกเมนูใหม่ๆ ตลอดเลยนะคะ อย่างช่วงก่อนหน้านี้ที่มีเมนูมัทฉะน้ำส้มออกมาก็ฮิตติดลมบนมาก หรือการเอาเมนูยอดฮิตตามฤดูกาลอย่างอัญชันน้ำผึ้งมะนาวกลับมาวางขายใหม่ อันนี้ก็ช่วยดึงดูดลูกค้าได้เยอะเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ นี่คือการทำ seasonal marketing ที่ดึงดูดลูกค้าได้ดีมาก แต่ตรงนี้ขออนุญาตมองต่างมุมนิดนึงนะคะ คือการเป็นพันธมิตรกับบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยมันก็เหมือนการอยู่ในกรงทองหรือเปล่าคะ คือมันก็ปลอดภัยรายได้ดีก็จริง แต่เราแทบจะไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลย ถ้าสมมติวันหนึ่ง 7-Eleven บอกว่าอยากเปลี่ยนเมนูหรืออยากไปจับมือกับซัพพลายเออร์เจ้าอื่นแทน TACC จะทำยังไงคะ มันไม่ใช่ความเสี่ยงที่น่ากลัวเหรอคะ เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากครับ ประเด็นเรื่องความเสี่ยงจากการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่รายเดียว หรือ customer concentration risk เนี่ย เป็นสิ่งที่ทั้งทางบริษัทเอง และนักวิเคราะห์ตระหนักดีมาตลอดครับ แล้วเขามีวิธีอุดรอยรั่วตรงนี้ยังไงคะ นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาไม่ได้ทำตัวเป็นแค่โรงงานผลิตผงชาแล้วส่งไปวางเฉยๆไงครับ แต่เขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายวิจัยและพัฒนา หรือ R&D ร่วมกับทาง 7-Eleven เลย อย่างเมนูที่เพิ่งพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี่คือผลลัพธ์ของการทำงานร่วมกันอย่างลึกซึ้ง มันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่คู่แข่งเจ้าใหม่ๆจะเข้ามาแทรกได้ยากมากครับ เพราะมันต้องใช้ Data พฤติกรรมผู้บริโภคที่สะสมมาร่วมกันเป็น10 ปีคือไม่ได้เป็นแค่ซัพพลายเออร์ที่พอรับคำสั่งซื้อ แต่เป็นเหมือนสมองส่วน R&D ที่ทำงานเชื่อมติดกันเป็นเนื้อเดียวไปแล้ว แต่ถึงยังไงนั้นการพึ่งพารายได้หลักจากช่องทางเดียวก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี มีการกระจายความเสี่ยงไปช่องทางอื่นบ้างไหมคะ นอกเหนือจาก 7-Eleven นะคะ มีแน่นอนครับ และกำลังเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของภาพรวมบริษัทด้วย นั่นคือกลยุทธ์การขยายสู่ตลาด non 7-Eleven เพื่อกระจายความเสี่ยงครับ ตอนนี้พวกเขาเร่งส่งผงเครื่องดื่มบุกเข้าไปในร้านกาแฟพันธุ์ไทย ซึ่งตอนนี้ขยายสาขาอย่างรวดเร็วทะลุ 1,700 แห่งไปแล้วนะครับ โอ้พันธุ์ไทยโตเร็วมากนะคะ ได้เกาะกระแสบูสเตอร์ไปด้วยเลย ใช่ครับ แล้วนอกจากนั้นยังมีแบรนด์ไซรัปผลไม้ของตัวเองชื่อ Triva ที่เจาะกลุ่มคาเฟ่และร้านอาหารทั่วไป แถมที่น่าจับตามากๆคือการรุกตลาดธุรกิจลิขสิทธิ์คาแรคเตอร์อย่างเช่นตัวเบลลี่กอมจากเกาหลีใต้ด้วยครับ
ขัดนิดนึงค่ะ ขอขยายความเรื่องธุรกิจลิขสิทธิ์ตรงนี้หน่อยนะคะ กลไกของธุรกิจไลเซนส์เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่มันแทบจะไม่มีต้นทุนผันแปรเลยใช่ไหมคะ คือทางบริษัทต้องมีโรงงานผลิตตุ๊กตาแค่ถือสิทธิ์ความเป็นเจ้าของไว้ แล้วใครจะเอาคาแรคเตอร์ไปผลิตสินค้า ไปสกรีนเสื้อ คุณก็กินส่วนแบ่งแบบเป็นกำไรแทบจะเพียวเลย โครงสร้างมาร์จิ้นของธุรกิจส่วนนี้มันถึงได้สูงมาก มองได้ขาดมากครับ มันเป็นธุรกิจที่ใช้ต้นทุนคงที่ในการบริหารสิทธิ์เท่านั้นเอง แต่เมื่อแบรนด์ติดตลาดปุ๊บ รายได้ที่เข้ามาจะกระโดดลงไปเป็นกำไรบรรทัดสุดท้ายได้อย่างรวดเร็วและเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากครับ ถือเป็นเครื่องยนต์เสริมที่มาร์จิ้นสวยงามจริง ถ้างั้นขอโยงมาที่หมากเกมยุทธศาสตร์ระดับองค์กรกันบ้างค่ะ ล่าสุดเห็นมีการประกาศมติคณะกรรมการ อนุมัติยื่นเรื่องย้ายกระดานเทรดจากตลาดหลักทรัพย์เมย์เข้าสู่กระดานหลักหรือเซตพร้อมกับมีการแต่งตั้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมหรือโค CEO คนใหม่เข้ามาเสริมทัพด้วย ๆ เป็นความเคลื่อนไหวที่นัยยะสำคัญสูงมากครับ คือมองเผินๆเหมือนทีมฟุตบอลที่กำลังเลื่อนชั้นจากลีกรองขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกเลยนะคะ แถมยังตั้งผู้จัดการทีมคู่ด้วย ถามจริงๆค่ะ การย้ายกระดานมันส่งผลต่อกลไกทางการเงินของบริษัทจริงๆหรือคะหรือแค่เปลี่ยนป้ายชื่อให้ดูดีขึ้นเฉยๆ ส่งผลมหาศาลในเชิงโครงสร้างนักลงทุนเลยครับ คือต้องอธิบายกลไกของกองทุนสถาบันก่อนนะครับ กองทุนขนาดใหญ่ๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศเนี่ยเขามักจะมีกฎเหล็กหรือ investment mandate ข้อหนึ่งว่า ไม่อนุญาตให้ผู้จัดการกองทุนซื้อหุ้นในตลาดใหม่ เอ๊ะทำไมถึงซื้อไม่ได้ล่ะคะ เพราะเขามีความกังวลเรื่องสภาพคล่องและขนาดของ Market Cap ที่อาจจะเล็กเกินไปครับทำให้ไม่สามารถรองรับเม็ดเงินลงทุนก้อนใหญ่ๆได้ การประกาศย้ายเข้า SET ก็คือการทลายข้อจำกัดตรงนี้นี่แหละครับ เป็นการปลดล็อกให้เม็ดเงินจากนักลงทุนสถาบันสามารถไหลเข้ามาลงทุนได้อย่างสบายใจ ซึ่งจะช่วยยกระดับฐานะทางการเงินและสร้างเสถียรภาพให้กับราคาหุ้นในระยะยาวได้ครับ ซับซ้อนกันหรือเปล่า ทำไมเขาถึงเลือกใช้โครงสร้างบริหารแบบนี้คะ เพราะเขาต้องการแบ่งแยกภารกิจให้ชัดเจนครับ คือท่านหนึ่งก็ดูแลการเติบโตของธุรกิจหลักแบบ Organic Growth ไป ส่วนผู้บริหารร่วมที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะมาโฟกัสเรื่องการเติบโตแบบก้าวกระโดด หรือ Inorganic Growth โดยเฉพาะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าเจรจาดีลควบรวมกิจการหรือ M&A และการหาพันธมิตรร่วมทุนแบบ JV คือต้องใช้คนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมาลุยเรื่องนี้โดยตรงใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ การทำดีล M&A มันต้องใช้ทักษะเฉพาะด้านสูงมากครับ ทั้งเรื่องการประเมินมูลค่า การทำ Due Diligence ตรวจสอบสถานะกิจการ รวมถึงเรื่องของ Connection ด้วย ถ้าเอาผู้บริหารคนเดียวไปวิ่งทำทั้งสองอย่าง ธุรกิจหลักที่รันอยู่ก็อาจจะสะดุดได้ การแบ่งบทบาทกันแบบนี้จึงเป็นกลยุทธ์ในการสร้าง New S-Curve เพื่อการเติบโตไปพร้อมๆกับการรักษากำไรหลังบ้านไม่ให้ปั่นป่วนครับ ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้พอเราเห็นกลไกธุรกิจและหมากเกมที่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว ลองมาดูมุมมองจากตลาดทุนกันบ้างดีกว่าค่ะ สถาบันการเงินชั้นนำเขามองพัฒนาการของหุ้นตัวนี้ยังไงบ้างคะ เลื่อนชั้นขึ้นลีกสูงสุดแถมงบออกมาสวยขนาดนี้ จากภาพรวมบทวิเคราะห์ของสถาบันการเงินส่วนใหญ่นะครับ เขายังคงคำแนะนำซื้อหรือไม่ก็ทยอยซื้อสะสมครับ โดยประเมินตรงกันว่า TACC เป็นหุ้นเครื่องดื่มคุณภาพสูง ที่มีศักยภาพการเติบโตแบบ Double Digit อย่างสม่ำเสมอ แต่เดี๋ยวนะคะ โตดีขนาดนี้ทำไมเห็นว่า PE ของหุ้นถึงเทรดอยู่แค่ราวๆ 10-11 เท่าเองล่ะคะ ถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับกลุ่มเครื่องดื่มภาพรวมที่มักจะเทรดกันแพงกว่านี้เยอะ กลายเป็นว่าราคาค่อนข้างแลกขาดเลยนะคะเนี่ย นี่แหละครับคือความผิดปกติที่น่าสนใจ การที่ค่า PE ยังต่ำอยู่ แปลว่าตลาดอาจจะเคยกังวลหรือกำลังให้ส่วนลดจากความเสี่ยงกับตัวหุ้นอยู่ครับ ส่วนลดจากความเสี่ยงที่ว่าก็คือเรื่องการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่รายเดียวที่เราคุยกันไปตอนต้นใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ตลาดมักจะไม่กล้าให้ค่าพรีเมียมกับหุ้นที่มีรายได้กระจุกตัว แต่ทีนี้เนี่ยพอเราเห็นกลยุทธ์การขยายไปนอน 7-Eleven อย่างกาแฟพันธุ์ไทย หรือธุรกิจลิขสิทธิ์คาแรคเตอร์รวมถึงการเตรียมย้ายเข้า SCT และมีทีมลุยดีลมาเอสิ่งเหล่านี้แหละครับคือยารักษาอาการ discount ในสายตาของตลาด อ๋อ แปลว่าถ้าทำสำเร็จสัดส่วนรายได้จะกระจายตัวมากขึ้น แล้วตลาดก็มีโอกาสที่จะยอมปรับระดับ PE ขึ้นไปให้เทียบเท่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม หรือที่เรียกว่าเกิดการ re-rating ใช่ไหมคะ นั่นคือสมมติฐานที่สถาบันการเงินกำลังมองอยู่เลยครับ พอเห็นภาพพัฒนาการที่ชัดเจนแบบนี้ แบบจำลองการประเมินมูลค่าสถาบันจึงให้ราคาเป้าหมายพื้นฐานเชิงกลยุทธ์ล่วงหน้าไว้ค่อนข้างน่าดึงดูดเลยครับ ประเมินกรอบไว้ที่เท่าไหร่บ้างคะ
กรอบเริ่มต้นจะอยู่ที่ 6.60 ถึง 7.10 บาทครับ บางแห่งก็ขยับไปที่ 7.40 ถึง 7.80 บาท และในกรณีที่ปัจจัยเร่งทุกอย่างทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือ Bull Case กรอบเป้าหมายสูงสุดประเมินไว้ที่ 8.10 บาทต่อหุ้นเลยครับ นอกจากนี้จุดเด่นอีกอย่างที่สถาบันย้ำเลยคือ เรื่องของเงินปันผลครับ อาหารสายปันผลน่าจะชอบนะคะ คาดการไว้ประมาณเท่าไหร่คะ มีการคาดการณ์ Dividend Yield ทั้งปี ไว้สูงถึง6.0% ถึง 8.5% เลยนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ระดับนี้ถือว่าเป็นเบาะรองรับความเสี่ยงชั้นดี ในภาวะตลาดที่ผันผวนเลยครับ โห ปันผลยิวระดับ 6-8% นี่เย้ายวนใจจริงๆค่ะ แล้วถ้าเราเอาปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้มาเชื่อมโยงกับกรอบเทคนิคอลล่ะคะ พฤติกรรมของนักลงทุนสะท้อนออกมาที่กรอบแนวรับแนวต้านยังไงบ้าง ทางสถาบันเขาประเมินโซนจิตวิทยาไว้ตรงไหนคะ ถ้าอิงจากสรุปกรอบแนวรับแนวต้านเชิงกลยุทธ์นะครับ ประเมินโซนแนวรับแรกทางเทคนิค ที่สะท้อนจิตวิทยาความปลอดภัยเบื้องต้น จะอยู่บริเวณ 6.25 ถึง 6.35 บาทครับ แต่ถ้าหากตลาดโดยรวมมีปัจจัยกดดันรุนแรง ส่วนแนวรับที่มีความปลอดภัยสูง หรือ Margin of Safety จะอยู่ลึกลงมาบริเวณ 5.80 ถึง 600 บาทครับ แปลว่าถ้าสมมติราคาย่อตัวลงมาเท่าๆ5 บาทปลายถึง 6 บาท ถือเป็นจุดที่จิตวิทยาตลาดมองว่าน่าจะซึมซับความเสี่ยงไปมากแล้ว และมีพื้นที่ปลอดภัยค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ และในทางกลับกัน ถ้าความเชื่อมั่นจากงบไตรมาส 2 ที่ทำนิวไฮเริ่มทำงาน ด่านแนวต้านแรกทางเทคนิคในการทดสอบรอบการฟื้นตัว ประเมินไว้ที่บริเวณ 6.80 ถึง 7.00 บาทครับ เป็นด่านแรกที่ต้องใช้ปริมาณการซื้อขายผลักดันผ่านไปให้ได้ แล้วถ้าทะลุด่านแรกไปได้ล่ะคะ ถ้าทะลุ 7.00 บาทไปได้ แนวต้านเป้าหมายถัดไปก็จะเปิดกว้างไปสู่บริเวณ 7.40 ถึง 8.10 บาท ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับกรอบราคาเป้าหมายพื้นฐานของสถาบันการเงินพอดีเลยครับ ชัดเจนมากๆค่ะ เห็นภาพทั้งพื้นฐานและกรอบเทคนิคเลย ทีนี้เรามาขมวดปมสรุปแก่นสำคัญของข้อมูลในวันนี้กันดีกว่าค่ะ ภาพรวมของ TACC คือหุ้นเครื่องดื่มที่เติบโตสูง Margin แกร่ง สามารถโตไปพร้อมกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง 7-Eleven และกำลังเร่งเครื่องขยายตลาด non 7-Eleven อย่างกาแฟพันธุ์ไทย ควบคู่ไปกับสตอรี่สำคัญในการย้ายเข้าเทรดในเซ็ตเพื่อปลดล็อกเม็ดเงินสถาบัน แถมยังมีปันผลที่คอยประคองความเสี่ยงได้อย่างสดใสเลย สรุปได้ครบถ้วนเลยครับ เป็นการผสมผสานความมั่นคงจากโครงสร้างพันธมิตรเดิม เข้ากับความพยายามสร้างกลไกการเติบโตใหม่ ที่น่าติดตามดูฝีมือของทีมผู้บริหารชุดนี้ต่อไปครับ ค่ะ ก่อนจะจบการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ ต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนผ่านฟีเจอร์ Super Thanks มากๆเลยนะคะ ถือเป็นท่อนำเลี้ยงและกำลังใจสำคัญ ให้ทีมงานและมดงานเบื้องหลังทุกคน มีพลังในการขุดคุยและนำข้อมูลยากๆ มาย่อยให้ฟังสนุกๆแบบนี้ในครั้งต่อๆไปค่ะ การสนับสนุนของทุกท่านเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมมากครับ และสิ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทางผู้ฟังได้ลองขบคิดต่อยอดจากข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ก็คือ ทุกคนคิดว่าการที่ TACC เตรียมตัวย้ายเข้าเทรดในตลาดเซ็ตผสานกับกำไรที่ทำนิวไฮทะลุ104 ล้านบาทในไตรมาสล่าสุด จะเป็นพลังงานขับเคลื่อนหรือแททลิสที่แรงพอจะดันให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปทดสอบเป้าหมายของสถาบันที่ 8.10 บาทได้หรือไม่ เป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับ ยังไม่พอนะคะ หากในอนาคตพวกเขานำเงินทุนก้อนใหม่นี้ไปควบรวม หรือไล่ซื้อกิจการเพื่อขยายอาณาจักรแบบก้าวกระโดด พวกเขาจะสามารถรักษาความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่เคยทำให้มาร์จิ้นสูงปรีดแบบนี้ไว้ได้ หรืออาจจะเสี่ยงต่อการสูญเสียโฟกัสกันแน่ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์แชร์มุมมองกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน